ชนียกรรมเรื่องภิกษุชื่ออัสสชิและปุณพสุกะสมัยนั้นภิกษุชื่ออัสสชิและปุณพสุกะเป็นผู้อยู่ประจำในอาวาสเป็นภิกษุอรัชชีเลวทรามอยู่ในกีตาคีรีชนบทภิกษุเหล่านั้นประพฤติไม่เหมาะสมเห็นปานนี้คือปลูกไม้ดอกเองบ้างใช้ผู้อื่นปลูกบ้างรดน้ำเองบ้างใช้ผู้อื่นรดบ้างเก็บดอกไม้เองบ้างใช้ผู้อื่นเก็บบ้างร้อยดอกไม้เองบ้างใช้ผู้อื่นร้อยบ้างทำมาลัยต่อก้านเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำมาลัยเรียงก้านเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างจัดดอกไม้ช่อเองบ้างใช้ผู้อื่นจัดบ้างทำดอกไม้พุ่มเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำดอกไม้เสิร์ชเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำดอกไม้พวงเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำดอกไม้แผงประดับอกเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างภิกษุพวกนั้นนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งมาลัยต่อก้านนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งมาลัยเรียงก้านนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้ช่อนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้พุ่มนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้เสิร์ชนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้พวงนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้แผงประดับอกเพื่อกุลสตรีเพื่อกุลธิดาเพื่อกุลกุมารีเพื่อสะใภ้ของตระกูลเพื่อทาสหญิงในตระกูลภิกษุพวกนั้นฉันอาหารในภาชนะเดียวกันบ้างดื่มน้ำในขันใบเดียวกันบ้างนั่งบนอาสนะเดียวกันบ้างนอนบนเตียงเดียวกันบ้างนอนร่วมเครื่องลาดเดียวกันบ้างนอนคลุมผ้าห่มผืนเดียวกันบ้างนอนร่วมเครื่องลาดและคลุมผ้าห่มร่วมกันบ้างกับกุลสตรีกุลธิดากุลกุมารีสะใภ้ของตระกูลทาสหญิงในตระกูลภิกษุพวกนั้นฉันอาหารในเวลาวิกาลบ้างดื่มน้ำเมาบ้างทัดทรงดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้บ้างฟ้อนรำบ้างขับร้องบ้างประโคมบ้างเต้นรำบ้างฟ้อนรำกับหญิงฟ้อนรำบ้างขับร้องกับหญิงฟ้อนรำบ้างประโคมกับหญิงฟ้อนรำบ้างเต้นรำกับหญิงฟ้อนรำบ้างฟ้อนรำกับหญิงขับร้องบ้างขับร้องกับหญิงขับร้องบ้างประโคมกับหญิงขับร้องบ้างเต้นรำกับหญิงขับร้องบ้างฟ้อนรำกับหญิงประโคมบ้างขับร้องกับหญิงประโคมบ้างประโคมกับหญิงประโคมบ้างเต้นรำกับหญิงประโคมบ้างฟ้อนรำกับหญิงเต้นรำบ้างขับร้องกับหญิงเต้นรำบ้างประโคมกับหญิงเต้นรำบ้างเต้นรำกับหญิงเต้นรำบ้างเล่นหมากรุกแถวละ8 ตาบ้างแถวละ10 ตาบ้างเล่นหมากเก็บบ้างเล่นชิงนางบ้างเล่นหมากไว้บ้างเล่นโยนห่วงบ้างเล่นไม้หึงบ้างเล่นฟาดให้เป็นรูปต่างๆบ้างเล่นสกาบ้างเล่นเป่าใบไม้บ้างเล่นไถน้อยๆบ้างเล่นหกเขมรบ้างเล่นไม้กลางหันบ้างเล่นตวงทรายด้วยใบไม้บ้างเล่นรถน้อยๆบ้างเล่นธนูน้อยๆบ้างเล่นเขียนทายบ้างเล่นทายใจบ้างเล่นเลียนคนพิการบ้างหัดขี่ช้างบ้างหัดขี่ม้าบ้างหัดขี่รถบ้างหัดยิงธนูบ้างหัดเพลงอาวุธบ้างวิ่งผลัดช้างบ้างวิ่งผลัดม้าบ้างวิ่งผลัดรถบ้างวิ่งขับกันบ้างวิ่งเปี้ยวบ้างผิวปากบ้างปรบมือบ้างปล้ำกันบ้างชกมวยบ้างปูลาดผ้าสังฆาติท่ามกลางเวทีเต้นรำแล้วพูดกับหญิงฟ้อนรำอย่างนี้ว่าน้องหญิงเธอจงฟ้อนรำในที่นี้ดังนี้แล้วให้การคำนับบ้างประพฤติไม่เหมาะสมต่างๆบ้างอุบาสกเล่าเรื่องให้ฟังสมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งจำพรรษาในแคว้นกาสีแล้วเดินทางไปกรุงสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเดินทางไปจนถึงกีตาคีรีชนบทครั้นเวลาเช้าท่านครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวรไปบิณฑบาตที่กีตาคีรีชนบทมีการก้าวไปการถอยกลับการแลดูการเหลียวดูการคูเข้าการเหยียดออกที่หน้าเลื่อมใสสายตามองทอดลงสมบูรณ์ด้วยอิริยาบถ
พวกชาวบ้านเห็นภิกษุนั้นแล้วพากันกล่าวอย่างนี้ว่าภิกษุนี้เป็นใครดูคล้ายไม่ค่อยมีกำลังเหมือนคนอ่อนแอเหมือนคนขมวดคิ้วก้มหน้าเมื่อท่านรูปนี้เข้าไปบิณฑบาตใครเล่าจะถวายอาหารบิณฑบาตส่วนพระอัสสชิและพระปุณพสุกะของพวกเราเป็นคนอ่อนโยนพูดไพเราะอ่อนหวานยิ้มแย้มก่อนมักกล่าวว่ามาเถิดและมาดีแล้วไม่ก้มหน้าหน้าตาชื่นบานทักทายก่อนใครๆก็อยากจะถวายอาหารท่านเหล่านั้นอุบาสกคนหนึ่งเห็นภิกษุนั้นกำลังบิณฑบาตในกีตาคีรีชนบทครั้นแล้วได้เข้าไปหาภิกษุนั้นไหว้แล้วกล่าวกับท่านว่าพระคุณเจ้าได้อาหารบิณฑบาตบ้างไหมขอรับภิกษุนั้นตอบว่าอาตมายังไม่ได้อาหารเลยอุบาสกกล่าวนิมนต์ว่านิมนต์ไปเรือนกระผมเถิดขอรับแล้วพาภิกษุนั้นไปเรือนนิมนต์ให้ฉันแล้วถามว่าพระคุณเจ้าท่านจะไปที่ไหนขอรับภิกษุนั้นตอบว่าเจริญพรอาตมาจะไปกรุงสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคอุบาสกกล่าวว่าท่านขอรับถ้าเช่นนั้นขอท่านจงถวายอภิวาทพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าวและขอจงกราบทูลตามถ้อยคำของกระผมอย่างนี้ด้วยว่าพระพุทธเจ้าข้าวัดในกีตาคีรีชนบททรุดโทรมภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณพสุกะเป็นผู้อยู่ประจำในอาวาสอยู่ในกีตาคีรีชนบทเป็นภิกษุอรัชชีเลวทรามพวกเธอประพฤติไม่เหมาะสมเห็นปานนี้คือปลูกไม้ดอกเองบ้างใช้ผู้อื่นปลูกบ้างรดน้ำเองบ้างใช้ผู้อื่นรดบ้างเก็บดอกไม้เองบ้างใช้ผู้อื่นเก็บบ้างร้อยดอกไม้เองบ้างใช้ผู้อื่นร้อยบ้างทำมาลัยต่อก้านเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำมาลัยเรียงก้านเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างจัดดอกไม้ช่อเองบ้างใช้ผู้อื่นจัดบ้างทำดอกไม้พุ่มเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำดอกไม้เสิร์ชเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำดอกไม้พวงเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำดอกไม้แผงประดับอกเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างภิกษุพวกนั้นนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งมาลัยต่อก้านนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งมาลัยเรียงก้านนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้ช่อนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้พุ่มนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้เสิร์ชนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้พวงนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้แผงประดับอกเพื่อกุลสตรีเพื่อกุลธิดาเพื่อกุลกุมารีเพื่อสะใภ้ของตระกูลเพื่อทาสหญิงในตระกูลภิกษุพวกนั้นฉันอาหารในภาชนะเดียวกันบ้างดื่มน้ำในขันใบเดียวกันบ้างนั่งบนอาสนะเดียวกันบ้างนอนบนเตียงเดียวกันบ้างนอนร่วมเครื่องลาดเดียวกันบ้างนอนคลุมผ้าห่มผืนเดียวกันบ้างนอนร่วมเครื่องลาดและคลุมผ้าห่มร่วมกันบ้างกับกุลสตรีกุลธิดากุลกุมารีสะใภ้ของตระกูลทาสหญิงในตระกูลภิกษุพวกนั้นฉันอาหารในเวลาวิกาลบ้างดื่มน้ำเมาบ้างทัดทรงดอกไม้ของหอมและเครื่องรูปไล้บ้างฟ้อนรำบ้างขับร้องบ้างประโคมบ้างเต้นรำบ้างฟ้อนรำกับหญิงฟ้อนรำบ้างขับร้องกับหญิงฟ้อนรำบ้างประโคมกับหญิงฟ้อนรำบ้างเต้นรำกับหญิงฟ้อนรำบ้างฟ้อนรำกับหญิงขับร้องบ้างขับร้องกับหญิงขับร้องบ้างประโคมกับหญิงขับร้องบ้างเต้นรำกับหญิงขับร้องบ้างฟ้อนรำกับหญิงประโคมบ้างขับร้องกับหญิงประโคมบ้างประโคมกับหญิงประโคมบ้างเต้นรำกับหญิงประโคมบ้างฟ้อนรำกับหญิงเต้นรำบ้างขับร้องกับหญิงเต้นรำบ้างประโคมกับหญิงเต้นรำบ้างเต้นรำกับหญิงเต้นรำบ้างเล่นหมากรุกแถวละ8 ตาบ้างแถวละ10 ตาบ้างเล่นหมากเกล็ดบ้างเล่นชิงนางบ้างเล่นหมากไหวบ้างเล่นโยนห่วงบ้างเล่นไม้หึงบ้างเล่นฟาดให้เป็นรูปต่างๆบ้างเล่นสกาบ้างเล่นเป่าใบไม้บ้างเล่นไถน้อยๆบ้างเล่นหกเขมรบ้างเล่นไม้กังหันบ้างเล่นตวงสายด้วยใบไม้บ้างเล่นรถน้อยๆบ้าง
เล่นธนูน้อยบ้าง เล่นเขียนทายบ้าง เล่นทายใจบ้าง เล่นเลียงคนพิการบ้าง หัดขี่ช้างบ้าง หัดขี่ม้าบ้าง หัดขี่รถบ้าง หัดยิงธนูบ้าง หัดเพลงอาวุธบ้าง วิ่งผลัดช้างบ้าง วิ่งผลัดม้าบ้าง วิ่งผลัดรถบ้าง วิ่งขับกันบ้าง วิ่งเปี้ยวบ้าง ผิวปากบ้าง ปรบมือบ้าง ปล้ำกันบ้าง ชกมวยบ้าง ปูลาดผ้าสังฆาติท่ามกลางเวทีเต้นรำ แล้วพูดกับหญิงฟ้อนรำอย่างนี้ว่า น้องหญิง เธอจงฟ้อนรำในที่นี้ ดังนี้แล้วให้การคำนับบ้าง ประพฤติไม่เหมาะสมต่างๆบ้าง แม้พวกชาวบ้านที่เคยศรัทธาเลื่อมใส แต่เดี๋ยวนี้ไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใส ทานที่เคยถวายประจำแก่สงฆ์บัดนี้ทายกทายิกาเลิกถวายแล้ว ภิกษุผู้มีศีลพากันจากไป พวกภิกษุผู้เลวทรามอยู่ครอบครอง ขอประทานวโรกาสเถิดพระพุทธเจ้าข้าขอพระผู้มีพระภาคโปรดส่งภิกษุทั้งหลายไปสู่กีตาคีรีชนบท เพื่อวัดจะได้ตั้งมั่นอยู่สืบไปในที่นั้น ภิกษุนั้นรับคำของอุบาสกแล้ว เดินทางไปทางกรุงสาวัตถี ไปถึงกรุงสาวัตถี ถึงพระเชตวันอารามของอนาถปิณกะเศรษฐีโดยลำดับ เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค นั่งลงณที่สมควร พุทธประเพณี อันการที่พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงปราศัยกับพระอคันตุกะทั้งหลาย นั่นเป็นพุทธประเพณีลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุนั้นว่า ภิกษุ เธอยังสบายดีหรือ ยังพอเป็นอยู่ได้หรือ เธอเดินทางมาโดยไม่ลำบากหรือ เธอมาจากไหนลำดับนั้น ภิกษุนั้นกราบทูลว่า สบายดีพระพุทธเจ้าข้าพอเป็นอยู่ได้พระพุทธเจ้าข้าข้าพระพุทธเจ้าเดินทางมาโดยไม่ลำบากพระพุทธเจ้าข้าข้าพระพุทธเจ้าจำพรรษาในแคว้นกาสี เมื่อจะมาเฝ้าพระองค์ที่เมืองนี้ เดินทางผ่านกีตาคีรีชนบท เวลาเช้าครองอันตรวาสกถือบาทและจีวรเข้าไปบิณฑบาตในกีตาคีรีชนบท อุบาสกคนหนึ่งเห็นข้าพระพุทธเจ้ากำลังเที่ยวบิณฑบาตเข้ามาหาไหว้แล้วถามว่า พระคุณเจ้าได้อาหารบิณฑบาตบ้างไหมขอรับข้าพระพุทธเจ้าตอบว่า อาตมายังไม่ได้อาหารเลย อุบาสกกล่าวนิมนต์ว่า นิมนต์ไปเรือนกระผมเถิดขอรับ แล้วพาข้าพระพุทธเจ้าไปเรือน นิมนต์ให้ฉันแล้วถามว่า พระคุณเจ้าท่านจะไปที่ไหนขอรับข้าพระพุทธเจ้าตอบว่า เจริญพรอาตมาจะไปกรุงสาวัตถี เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค เขากล่าวว่า ท่านขอรับ ถ้าเช่นนั้น ขอท่านจงถวายบังคมพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว และขอจงกราบทูลตามถ้อยคำของกระผมอย่างนี้ด้วยว่า พระพุทธเจ้าข้าวัดในกีตาคีรีชนบททรุดโทรมภิกษุชื่อว่าอัสชิและปุณพสุกะเป็นผู้อยู่ประจำในอาวาสอยู่ในกีตาคีรีชนบทเป็นภิกษุอรัชชีเลวทรามพวกเธอประพฤติไม่เหมาะสมเห็นปานนี้คือปลูกไม้ดอกเองบ้างใช้ผู้อื่นปลูกบ้างละถึงประพฤติไม่เหมาะสมต่างๆบ้างแม้พวกชาวบ้านที่เคยศรัทธาเลื่อมใสแต่เดี๋ยวนี้ไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสทานที่เคยถวายประจำแก่สงฆ์บัดนี้ทายกทายิกาเลิกถวายแล้วภิกษุผู้มีศีลพากันจากไปพวกภิกษุผู้เลวทรามอยู่ครอบครองขอประทานวโรกาสเถิดพระพุทธเจ้าข้าขอพระผู้มีพระภาคโปรดส่งภิกษุทั้งหลายไปสู่กีตาคีรีชนบทเพื่อวัดจะได้ตั้งมั่นอยู่สืบไปในที่นั้นข้าพระพุทธเจ้ามาจากกีตาคีรีชนบทนั้นพระพุทธเจ้าข้าทรงสอบถามแล้วตำหนิลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายทราบว่าภิกษุชื่ออัสชิและปุณพสุกะเป็นผู้อยู่ประจำในอาวาสเป็นภิกษุอรัชชีเลวทรามอยู่ในกีตาคีรีชนบทประพฤติไม่เหมาะสมเห็นปานนี้คือปลูกไม้ดอกเองบ้างใช้ผู้อื่นปลูกบ้างละถึงประพฤติไม่เหมาะสมต่างๆบ้าง
แม้พวกชาวบ้านที่เคยศรัทธาเลื่อมใสแต่เดี๋ยวนี้ไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสทานที่เคยถวายประจำแก่สงฆ์บัดนี้ทายกทายิกาเลิกถวายแล้วภิกษุผู้มีศีลทั้งหลายพากันจากไปภิกษุผู้เลวทรามอยู่ครอบครองจริงหรือภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าจริงพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่าภิกษุทั้งหลายการกระทำของโมฆะบุรุษเหล่านั้นไม่สมควรไม่ควรทำภิกษุทั้งหลายฉะไหนโมฆะบุรุษเหล่านั้นจึงประพฤติไม่เหมาะสมอย่างนี้คือปลูกไม้ดอกเองบ้างใช้ผู้อื่นปลูกบ้างรดน้ำเองบ้างใช้ผู้อื่นรดบ้างเก็บดอกไม้เองบ้างใช้ผู้อื่นเก็บบ้างร้อยดอกไม้เองบ้างใช้ผู้อื่นร้อยบ้างทำอะไรต่อก้านเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำอะไรเรียงก้านเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างจัดดอกไม้ช่อเองบ้างใช้ผู้อื่นจัดบ้างทำดอกไม้พุ่มเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำดอกไม้เสิร์ชเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำดอกไม้พวงเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างทำดอกไม้แผงประดับอกเองบ้างใช้ผู้อื่นทำบ้างภิกษุพวกนั้นนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งมาลัยต่อก้านนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งมาลัยเรียงก้านนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้ช่อนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้พุ่มนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้เสิร์ชนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้พวงนำไปเองบ้างใช้ผู้อื่นนำไปบ้างซึ่งดอกไม้แผงประดับอกเพื่อกุลสตรีเพื่อกุลธิดาเพื่อกุลกุมารีเพื่อสะใภ้ของตระกูลเพื่อทาสหญิงในตระกูลภิกษุพวกนั้นฉันอาหารในภาชนะเดียวกันบ้างดื่มน้ำในขันใบเดียวกันบ้างนั่งบนอาสนะเดียวกันบ้างนอนบนเตียงเดียวกันบ้างนอนร่วมเครื่องลาดเดียวกันบ้างนอนคลุมผ้าห่มผืนเดียวกันบ้างนอนร่วมเครื่องลาดและคลุมผ้าห่มร่วมกันบ้างกับกุลสตรีกุลธิดากุลกุมารีสะใภ้ของตระกูลทาสหญิงในตระกูลภิกษุพวกนั้นฉันอาหารในเวลาวิกาลบ้างดื่มน้ำเมาบ้างทัดทรงดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้บ้างฟ้อนรำบ้างขับร้องบ้างประโคมบ้างเต้นรำบ้างฟ้อนรำกับหญิงฟ้อนรำบ้างขับร้องกับหญิงฟ้อนรำบ้างประโคมกับหญิงฟ้อนรำบ้างเต้นรำกับหญิงฟ้อนรำบ้างฟ้อนรำกับหญิงขับร้องบ้างขับร้องกับหญิงขับร้องบ้างประโคมกับหญิงขับร้องบ้างเต้นรำกับหญิงขับร้องบ้างฟ้อนรำกับหญิงประโคมบ้างขับร้องกับหญิงประโคมบ้างประโคมกับหญิงประโคมบ้างเต้นรำกับหญิงประโคมบ้างฟ้อนรำกับหญิงเต้นรำบ้างขับร้องกับหญิงเต้นรำบ้างประโคมกับหญิงเต้นรำบ้างเต้นรำกับหญิงเต้นรำบ้างเล่นหมากรุกแถวละ8 ตาบ้างแถวละ10 ตาบ้างเล่นหมากเข็บบ้างเล่นชิงนางบ้างเล่นหมากไหวบ้างเล่นโยนห่วงบ้างเล่นไม้หึงบ้างเล่นฟาดให้เป็นรูปต่างๆบ้างเล่นสกาบ้างเล่นเป่าใบไม้บ้างเล่นไถน้อยๆบ้างเล่นหกเขมรบ้างเล่นไม้กังหันบ้างเล่นตวงทรายด้วยใบไม้บ้างเล่นรถน้อยๆบ้างเล่นธนูน้อยๆบ้างเล่นเขียนทายบ้างเล่นทายใจบ้างเล่นเลี้ยงคนพิการบ้างหัดขี่ช้างบ้างหัดขี่ม้าบ้างหัดขี่รถบ้างหัดยิงธนูบ้างหัดเพลงอาวุธบ้างวิ่งผลัดช้างบ้างวิ่งผลัดม้าบ้างวิ่งผลัดรถบ้างวิ่งขับกันบ้างวิ่งเปี้ยวบ้างผิวปากบ้างปรบมือบ้างปล้ำกันบ้างชกมวยบ้างปูลาดผ้าสังฆาติท่ามกลางเวทีเต้นรำแล้วพูดกับหญิงฟ้อนรำอย่างนี้ว่าน้องหญิงเธอจงฟ้อนรำในที่นี้ดังนี้แล้วให้การคำนับบ้างประพฤติไม่เหมาะสมต่างๆบ้างแม้พวกชาวบ้านที่เคยศรัทธาเลื่อมใสแต่เดี๋ยวนี้ไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสทานที่เคยถวายประจำแก่สงฆ์บัดนี้ทายกทายิกาได้เลิกถวายแล้วภิกษุผู้มีศีลทั้งหลายพากันจากไปพวกภิกษุผู้เลวทรามอยู่ครอบครองภิกษุทั้งหลายการกระทำอย่างนี้
ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสรับสั่งให้ลงปัปพาชนียกรรมพระผู้มีพระภาคครั้นทรงตำหนิแล้วทรงแสดงธรรมีกถาตรัสเรียกพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะมารับสั่งว่าไปเถิดสารีบุตรโมคคัลลานะเธอทั้งสองจงไปกีตาคีรีชนบทจงลงปัปพาชนียกรรมแก่ภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะให้ไปจากกีตาคีรีชนบทเพราะภิกษุพวกนั้นเป็นสัตว์วิหาริกของเธอทั้งสองพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะกราบทูลถามว่าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าจะลงปัปพาชนียกรรมแก่ภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะให้ไปจากกีตาคีรีชนบทได้อย่างไรเพราะพวกเธอดุร้ายหยาบคายพระผู้มีพระภาคตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเธอทั้งสองจงไปกับภิกษุหลายๆรูปพระเถระทั้งสองทูลรับสนองพระพุทธดำรัสแล้ววิธีลงปัปพาชนียกรรมและกรรมวาจาลงปัปพาชนียกรรมพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสงฆ์พึงลงปัปพาชนียกรรมอย่างนี้คือเบื้องต้นพึงโจทย์ภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะครั้นแล้วให้ภิกษุเหล่านั้นให้การแล้วจึงปรับอาบัติครั้นปรับอาบัติแล้วภิกษุผู้ฉลาดสามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติจตุตกรรมวาจาว่าท่านผู้เจริญขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะสองรูปนี้ประทุษร้ายตระกูลประพฤติเลวทรามความประพฤติเลวทรามของภิกษุเหล่านั้นเขาได้เห็นและได้ยินกันทั่วและตระกูลทั้งหลายที่ถูกภิกษุเหล่านั้นประทุษร้ายเขาก็ได้เห็นและได้ยินกันทั่วถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วก็พึงลงปัปพาชนียกรรมแก่ภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะให้ไปจากกีตาคีรีชนบทโดยประกาศว่าภิกษุชื่ออัสสชิและปุณณพสุกะไม่พึงอยู่ในกีตาคีรีชนบทนี่เป็นญัตติท่านผู้เจริญขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะเหล่านี้ประทุษร้ายตระกูลประพฤติเลวทรามความประพฤติของภิกษุเหล่านั้นเขาได้เห็นและได้ยินกันทั่วและตระกูลทั้งหลายที่ถูกภิกษุเหล่านั้นประทุษร้ายเขาก็ได้เห็นและได้ยินกันทั่วสงฆ์ลงปัปพาชนียกรรมพวกภิกษุชื่ออัสสชิและปุณณพสุกะให้ไปจากกีตาคีรีชนบทโดยประกาศว่าภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะไม่พึงอยู่ในกีตาคีรีชนบทท่านรูปใดเห็นด้วยกับการลงปัปพาชนียกรรมแก่ภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะให้ไปจากกีตาคีรีชนบทโดยประกาศว่าภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะไม่พึงอยู่ในกีตาคีรีชนบทท่านรูปนั้นพึงนิ่งท่านรูปใดไม่เห็นด้วยท่านรูปนั้นพึงทักท้วงแม้ครั้งที่สองข้าพเจ้าก็กล่าวความนี้ว่าท่านผู้เจริญขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะเหล่านี้ประทุษร้ายตระกูลประพฤติเลวทรามความประพฤติของภิกษุเหล่านั้นเขาได้เห็นและได้ยินกันทั่วและตระกูลทั้งหลายที่ถูกภิกษุเหล่านั้นประทุษร้ายเขาก็ได้เห็นและได้ยินกันทั่วสงฆ์ลงปัปพาชนียกรรมพวกภิกษุชื่ออัสสชิและปุณณพสุกะให้ไปจากกีตาคีรีชนบทโดยประกาศว่าภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะไม่พึงอยู่ในกีตาคีรีชนบทท่านรูปใดเห็นด้วยกับการลงปัปพาชนียกรรมแก่ภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะให้ไปจากกีตาคีรีชนบทโดยประกาศว่าภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะไม่พึงอยู่ในกีตาคีรีชนบทท่านรูปนั้นพึงนิ่งท่านรูปใดไม่เห็นด้วยท่านรูปนั้นพึงทักท้วงแม้ครั้งที่สามข้าพเจ้าก็กล่าวความนี้ว่าท่านผู้เจริญขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะเหล่านี้ประทุษร้ายตระกูลประพฤติเลวทรามความประพฤติของภิกษุเหล่านั้นเขาได้เห็นและได้ยินกันทั่วและตระกูลทั้งหลายที่ถูกภิกษุเหล่านั้นประทุษร้ายเขาก็ได้เห็นและได้ยินกันทั่วส
สงฆ์ลงปภาชนียกรรมพวกภิกษุชื่ออัสสชิและปุณณพสุกะให้ไปจากกีตาคีรีชนบทโดยประกาศว่าภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะไม่พึงอยู่ในกีตาคีรีชนบทท่านรูปใดเห็นด้วยกับการลงปภาชนียกรรมแก่ภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะให้ไปจากกีตาคีรีชนบทโดยประกาศว่าภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะไม่พึงอยู่ในกีตาคีรีชนบทท่านรูปนั้นพึงนิ่งท่านรูปใดไม่เห็นด้วยท่านรูปนั้นพึงทักท้วงปภาชนียกรรมให้ไปจากกีตาคีรีชนบทสงฆ์ลงแล้วแก่ภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะโดยประกาศว่าภิกษุชื่อว่าอัสสชิและปุณณพสุกะไม่พึงอยู่ในกีตาคีรีชนบทสงฆ์เห็นด้วยเพราะฉะนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าขอถือความนิ่งนั้นเป็นมติอย่างนี้อธรรมกรรมมัทวาทสกะว่าด้วยปภาชนียกรรมที่ไม่ชอบธรรม12 หมวดหมวดที่หนึ่งภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3ที่จัดว่าเป็นกรรมไม่ชอบด้วยธรรมเป็นกรรมไม่ชอบด้วยวินัยและระงับไม่ดีคือ 1. ลงลับหลัง 2. ลงโดยไม่สอบถาม 3. ไม่ลงตามปฏิญญาภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3เหล่านี้แลที่จัดว่าเป็นกรรมไม่ชอบด้วยธรรมเป็นกรรมไม่ชอบด้วยวินัยและระงับไม่ดีหมวดที่สองภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งที่จัดว่าเป็นกรรมไม่ชอบด้วยธรรมเป็นกรรมไม่ชอบด้วยวินัยและระงับไม่ดีคือ 1. ลงเพราะไม่ต้องอาบัติ 2. ลงเพราะอาบัติที่เป็นอเทศนาคามินี 3. ลงเพราะอาบัติที่แสดงแล้วภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3เหล่านี้แลที่จัดว่าเป็นกรรมไม่ชอบด้วยธรรมเป็นกรรมไม่ชอบด้วยวินัยและระงับไม่ดีหมวดที่3ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งที่จัดว่าเป็นกรรมไม่ชอบด้วยธรรมเป็นกรรมไม่ชอบด้วยวินัยและระงับไม่ดีคือ 1. ไม่โจทก์ก่อนแล้วจึงลง 2. ไม่ให้จำเลยให้การก่อนแล้วจึงลง 3. ไม่ปรับอาบัติก่อนแล้วจึงลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3เหล่านี้แลหมวดที่4ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. ลงลับหลัง 2. ลงโดยไม่ชอบธรรม 3. สงฆ์แบ่งพวกกันลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3เหล่านี้แลหมวดที่5ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. ลงโดยไม่สอบถาม 2. ลงโดยไม่ชอบธรรม 3. สงฆ์แบ่งพวกกันลงหมวดที่6ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. ไม่ลงตามปฏิญญา 2. ลงโดยไม่ชอบธรรม 3. สงฆ์แบ่งพวกกันลงหมวดที่7ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. ลงเพราะไม่ต้องอาบัติ 2. ลงโดยไม่ชอบธรรม 3. สงฆ์แบ่งพวกกันลงหมวดที่8ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. ลงเพราะอาบัติที่เป็นอเทศนาคามินี 2. ลงโดยไม่ชอบธรรม 3. สงฆ์แบ่งพวกกันลงหมวดที่9ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. ลงเพราะอาบัติที่แสดงแล้ว 2. ลงโดยไม่ชอบธรรม 3. สงฆ์แบ่งพวกกันลงหมวดที่10ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. ไม่โจทก์ก่อนแล้วจึงลง 2. ลงโดยไม่ชอบธรรม 3. สงฆ์แบ่งพวกกันลงหมวดที่11ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. ไม่ให้จำเลยให้การก่อนแล้วจึงลง 2. ลงโดยไม่ชอบธรรม 3. สงฆ์แบ่งพวกกันลงห
หมวดที่12ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งไม่ปรับอาบัติก่อนแล้วจึงลงสองลงโดยไม่ชอบธรรมสามสงแบ่งพวกกันลงอธรรมกรรมทวาทสกะจบธรรมกรรมทวาทสกะว่าด้วยปภาชนียกรรมที่ชอบทำ12 หมวดหมวดที่หนึ่งภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามที่จัดว่าเป็นกรรมชอบด้วยธรรมเป็นกรรมชอบด้วยวินัยและระงับดีคือหนึ่งลงต่อหน้าสองลงโดยสอบถามก่อนสามลงตามปฏิญญาหมวดที่สองภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งที่จัดว่าเป็นกรรมชอบด้วยธรรมเป็นกรรมชอบด้วยวินัยและระงับดีคือหนึ่งลงเพราะต้องอาบัติสองลงเพราะอาบัติที่เป็นเทศนาคามินีสามลงเพราะอาบัติที่ยังไม่ได้แสดงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามเหล่านี้แลที่จัดว่าเป็นกรรมชอบด้วยธรรมเป็นกรรมชอบด้วยวินัยและระงับดีหมวดที่สามภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งโจทก์ก่อนแล้วจึงลงสองให้จำเลยให้การก่อนแล้วจึงลงสามปรับอาบัติก่อนแล้วจึงลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามเหล่านี้แลหมวดที่สี่ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งที่จัดว่าเป็นกรรมชอบด้วยธรรมเป็นกรรมชอบด้วยวินัยและระงับดีคือหนึ่งลงต่อหน้าสองลงโดยชอบธรรมสามสงพร้อมเพรียงกันลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามเหล่านี้แลหมวดที่ห้าภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งลงโดยสอบถามก่อนสองลงโดยชอบธรรมสามสงพร้อมเพรียงกันลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามเหล่านี้แลหมวดที่หกภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งลงตามปฏิญญาสองลงโดยชอบธรรมสามสงพร้อมเพรียงกันลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามเหล่านี้แลหมวดที่เจ็ดภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งลงเพราะต้องอาบัติสองลงโดยชอบธรรมสามสงพร้อมเพรียงกันลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามเหล่านี้แลหมวดที่แปดภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งลงเพราะอาบัติที่เป็นเทศนาคามินีสองลงโดยชอบธรรมสามสงพร้อมเพรียงกันลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามเหล่านี้แลหมวดที่เก้าภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งลงเพราะอาบัติที่ยังไม่ได้แสดงสองลงโดยชอบธรรมสามสงพร้อมเพรียงกันลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามเหล่านี้แลหมวดที่สิบภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งโจทก์ก่อนแล้วจึงลงสองลงโดยชอบธรรมสามสงพร้อมเพรียงกันลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามเหล่านี้แลหมวดที่11ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งให้จำเลยให้การก่อนแล้วจึงลงสองลงโดยชอบธรรมสามสงพร้อมเพรียงกันลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามเหล่านี้แลหมวดที่12ภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งปรับอาบัติก่อนแล้วจึงลงสองลงโดยชอบธรรมสามสงพร้อมเพรียงกันลงภิกษุทั้งหลายปภาชนียกรรมประกอบด้วยองค์สามเหล่านี้แลที่จัดว่า
เป็นกรรมชอบด้วยธรรมเป็นกรรมชอบด้วยวินัยและระงับดีธรรมกัมมทวาทสกะจบอากังขะมานะจุทสกะว่าด้วยสงมุ่งหวังจะลงปภาชนียกรรม14 หมวดหมวดที่หนึ่งภิกษุทั้งหลายสงเมื่อมุ่งหวังพึงลงปภาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3คือ 1. ก่อความบาดหมางก่อความทะเลาะก่อความวิวาทก่อความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์ 2. โง่เขลาไม่ฉลาดมีอาบัติมากต้องอาบัติกำหนดไม่ได้ 3. อยู่คลุกคลีกับคฤหัสถ์ด้วยการคลุกคลีกับคฤหัสถ์ที่ไม่สมควรภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3เหล่านี้แลหมวดที่สองภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. มีศีลวิบัติในอธิศีล 2. มีอาจารวิบัติในอาชาจาร 3. มีทิฏฐิวิบัติในอติทิฏฐิภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3เหล่านี้แลหมวดที่สามภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. กล่าวติเตียนพระพุทธเจ้า 2. กล่าวติเตียนพระธรรม 3. กล่าวติเตียนพระสงฆ์ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3เหล่านี้แลหมวดที่สี่ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. เล่นขนองกาย 2. เล่นขนองวาจา 3. เล่นขนองทั้งกายและวาจาภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3เหล่านี้แลหมวดที่ห้าภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. ประพฤติไม่สมควรทางกาย 2. ประพฤติไม่สมควรทางวาจา 3. ประพฤติไม่สมควรทั้งทางกายและวาจาภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3เหล่านี้แลหมวดที่6ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. ทำลายพระบัญญัติทางกาย 2. ทำลายพระบัญญัติทางวาจา 3. ทำลายพระบัญญัติทั้งทางกายและวาจาภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3เหล่านี้แลหมวดที่7ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3อีกอย่างหนึ่งคือ 1. ประกอบมิจฉาชีพทางกาย 2. ประกอบมิจฉาชีพทางวาจา 3. ประกอบมิจฉาชีพทั้งทางกายและวาจาภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์3เหล่านี้แลหมวดที่8ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุ3รูปคือ 1. รูปหนึ่งก่อความบาดหมางก่อความทะเลาะก่อความวิวาทก่อความอื้อฉาวก่ออธิกรณ์ในสงฆ์ 2. รูปหนึ่งโง่เขลาไม่ฉลาดมีอาบัติมากต้องอาบัติกำหนดไม่ได้ 3. รูปหนึ่งอยู่คลุกคลีกับคฤหัสถ์ด้วยการคลุกคลีกับคฤหัสถ์ที่ไม่สมควรภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุ3รูปเหล่านี้แลหมวดที่9ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุอื่นอีก3รูปคือ 1. รูปหนึ่งมีศีลวิบัติในอธิศีล 2. รูปหนึ่งมีอาจารวิบัติในอาชาจาร 3. รูปหนึ่งมีทิฏฐิวิบัติในอติทิฏฐิภิกษุทั้งหลาย
สงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพชนียกรรมแก่ภิกษุสามรูปเหล่านี้แลหมวดที่10ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพชนียกรรมแก่ภิกษุอื่นอีกสามรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งกล่าวติเตียนพระพุทธเจ้าสองรูปหนึ่งกล่าวติเตียนพระธรรมสามรูปหนึ่งกล่าวติเตียนพระสงฆ์ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพชนียกรรมแก่ภิกษุสามรูปเหล่านี้แลหมวดที่11ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพชนียกรรมแก่ภิกษุอื่นอีกสามรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งเล่นคะนองกายสองรูปหนึ่งเล่นคะนองวาจาสามรูปหนึ่งเล่นคะนองทั้งกายและวาจาภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพชนียกรรมแก่ภิกษุสามรูปเหล่านี้แลหมวดที่12ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพชนียกรรมแก่ภิกษุอื่นอีกสามรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งประพฤติไม่สมควรทางกายสองรูปหนึ่งประพฤติไม่สมควรทางวาจาสามรูปหนึ่งประพฤติไม่สมควรทั้งทางกายและวาจาภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพชนียกรรมแก่ภิกษุสามรูปเหล่านี้แลหมวดที่13ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพชนียกรรมแก่ภิกษุอื่นอีกสามรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งทำลายพระบัญญัติทางกายสองรูปหนึ่งทำลายพระบัญญัติทางวาจาสามรูปหนึ่งทำลายพระบัญญัติทั้งทางกายและวาจาภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพชนียกรรมแก่ภิกษุสามรูปเหล่านี้แลหมวดที่14ภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพชนียกรรมแก่ภิกษุอื่นอีกสามรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งประกอบมิจฉาชีพทางกายสองรูปหนึ่งประกอบมิจฉาชีพทางวาจาสามรูปหนึ่งประกอบมิจฉาชีพทั้งทางกายและวาจาภิกษุทั้งหลายสงฆ์เมื่อมุ่งหวังพึงลงปัพพชนียกรรมแก่ภิกษุสามรูปเหล่านี้แลอากังขมานะจุทธสกะจบ